นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับผมกับพบกับการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องชอกับเชคคู่กัน EP ที่ 9 นะครับผมวันนี้นะครับผมบรรยากาศเปลี่ยนไปนะครับผมวันนี้พี่แฮมนะครับผมอยู่กันที่อินเทอร์เลเคนนะครับผมสวิตเซอร์แลนด์นะครับเปลี่ยนโลเคชั่นบอกแล้วว่าจะมาสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมแต่อาทิตย์นี้คือคิดในใจเวลาว่างมันยังพอมีเนาะมันเป็นทริปชิลๆก็เลยคิดว่าเอากล้องมาอัด reaction ด้วยดีกว่าแต่จะอัดแต่ reaction ในโรงแรมมันก็ดูอุดอู้เกินไปนะครับผมวันนี้อากาศมันกำลังเป็นใจอากาศดีก็เลยคิดว่าเอากล้องมาตั้งข้างนอกดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาดูชอกับเชคู่กันไปพร้อมๆกันนะครับกับ EP ที่ 9 เนาะแล้วนี้ก็ถือว่ากลางแจ้งเลยเนาะคนก็เยอะแยะเดินผ่านไปผ่านมาอาจจะมีคนเดินไปเดินมานะครับผมข้างหลังเรานิดนึงนะครับผมเขาจะมาถ่ายรูปกันหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็เดินตัดกล้องบ้างก็อย่าวอกแวกนะครับผมดูซีรีส์เป็นพอนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูซีรีส์กันนะครับผมกับ EP ที่ 9 ชอกับเชคู่กัน EP ที่แล้วเนี่ยเขาเปิดตัวเรื่องเกี่ยวกับว่าความสัมพันธ์ของบอสกับตัวของแหลมของเราไว้เรียบร้อยแล้วแต่ทีเนี้ยความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยที่ทำงานเนี่ยมันจะไปต่อได้ไหมนะครับผมแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปแล้วตัวแหลมเองเนี่ยก็ถูกกับพี่เขาทักมาเรียบร้อยแล้วเนาะว่าทำได้หรือเปล่าทำได้หรือไม่ได้นะครับผมกับความสัมพันธ์ที่มีในที่ทำงานเดี๋ยวเรามาดูกันละกันคอมเมนต์ไว้เพียบเลยใน EP ก่อนก็ลองไปดูคอมเมนต์ได้นะครับผมในรีวิวรอบที่แล้วเดี๋ยววันนี้มาต่อกันนะครับกับ EP ที่ 9ก่อนอื่นเลยขอบคุณทาง GMTV นะครับผมที่อนุญาตรีแอคชั่นได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมกับชอกกับเชคคู่กัน EP ที่ 9 ครับไปเลยคุณแบบนี้ไปตลอดคุณจะไม่ไปไหนจริงๆใช่ไหมลองกลับไปคิดดูเจ้าของบริษัทกับเด็กฝึกงานสมควรแล้วเหรอวะทำไมบอสถึงชอบผมหรอถ้าให้พูดเราคงไม่ได้นอนกันนะครับเยอะเคยคิดไหมครับว่าวันหนึ่งจะเลิกชอบไม่รู้เชเป็นอะไรทำตัวแปลกๆหลบหน้าอายไม่รู้ยิ่งต้องหาคำตอบนะรู้ป่ะปล่อยไว้แบบนี้ระวังให้ดีจะไปไหนจะหาคำตอบไงปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีไม่ใช่หรอเนี่ยลากเข้าไปอีกแล้วชัดมากไปกับผมไปไหนอะบอสเห็นกันทั้งออฟฟิศบอสนี่คุณเป็นอะไรครับบอกผมหน่อยได้ไหมนี่ผมอาจจะตายอยู่แล้วไม่มีครับผมทำอะไรผิดเปล่าครับ
เชผมถามจริงคุณเป็นอะไร ผมเป็นแค่เด็กฝึกงานนะบอส ก็บอกแล้ว ควรบอกบอลมากกว่า ผมไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้เลยอะบอส มีคนบอกผมว่าเรื่องผมกับบอสมันเป็นไปไม่ได้อะ แต่ตอนนี้ก็เป็นไปแล้วนะ ใครมาพูดอะไรกับคุณ อีพี่แจ็คเลยตัวดีฟ้อง ผมเป็นทุกอย่างที่ผมเคยพูดเลยอะบอส ผมแค่ทุกคนที่มองเข้ามา ผมแค่สายตาของคนอื่นอะ แต่คุณกำลังไม่แคร์ผมนะ ผมไม่นั้นไม่แคร์บอส โคตรแคร์เลยเว้ย ผมไม่อยากให้ใครมองบอสไม่ดีอะเจ้าของบริษัทกับเด็กฝึกงานอะ จูบกันในที่ทำงานครับผิดนะครับ ผิดนะครับจูบกันในที่ทำงานผิด เช คุณฟังผมนะครับ เราสองคนก็แค่รักกัน มันไม่ใช่เจ้าของบริษัทกับเด็กฝึกงาน มันเป็นแค่เรื่องของคุณกับผม เรารักกันมันไม่ได้ผิด อยู่ที่ว่าบอสจะคุยกับพี่ทำงานยังไงนะครับผมเคสแบบนี้มันแบบว่าต้องมีคำอธิบาย ที่พอจะทำให้เธอ ที่เป็นดาวบนฟ้าน้อมมาที่ฉัน ไม่ได้มีค่าพอให้เธอรักกันก็ไปตรงนั้นให้คนตัวเล็กๆอย่างฉันงั้น ไหนดูหน่อยสิครับ หายงองแงหรือยังเนี่ย บอสพาผมมานี่ทำไมอะ ยังรู้สึกแย่อยู่ไหมครับ เรื่อง เรื่อง ผมเป็นแค่เด็กฝึกงานนะบอส ผมแค่ทุกคนที่เข้ามาแค่สายตาคนอื่นผมคิดมากอะว่าผมแค่ไปหมด สไตล์ JMM นะครับดราม่าได้ไม่เกินห ตอน นึ่ นั้น งต มัน อ ห น งุดหงิดอะลมเสียด้วยหงุดหงิดเว้ย งั้นบอกหน่อยสิครับ ตอนนี้ทำยังไงคุณถึงจะอารมณ์ดีหึ ไปทะเลมั้ง ไปกันเลยไหมล่ะครับ โอ้ย ตัวเองมีประชุมตอนเย็นน่ะ ตารางงานตัวเองอะหัดจำบ้างดิ ผมก็พูดไปงั้นแหละ จะใส่ใจเลย ภาพอันนี้สวยมากเลยอะ งั้นเอาแบบนี้แล้วกันนะครับ นี่ คุณมองตรงไปข้างหน้านะ มอง หลับตาแล้วนึกภาพตามผมนะครับ ข้างหน้าของคุณเนี่ย คือทะเลอันกว้างใหญ่ ตอนเนี้ยพระอาทิตย์กำลังขึ้น วิวเนี่ย สวยมากเลย ตรงที่เรานั่งอยู่เนี่ย ก็เป็นหาดทรายสีขาว ทรายเนี่ยเน้นละเอียดมากๆเลยนะครับ ถ้าผมเอามือลงแล้วเนี่ย คุณค่อยลืมตานะ 1 2 3 อยากมีบอสเป็นของตัวเองอะบอสดีเวอร์ชอบความเป็นเสียงขึ้นซัดภาพในจินตนาการ เฮ้ย บอส มีปูด้วยอ่ะ เนี่ย อันนี้คลาสเรื่องการแสดงหรือเปล่า โดยครูเงาะ ปูหนีบอะบอส ดูดิ ผมโดนปูหนีบเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยปูหนีบโอ๊ยบอสปูหนีบมือโอ๊ยบอสโอ๊ยเจ็บเชครับ ต่อจากนี้อย่าให้ใครมาทำให้ความสัมพันธ์ของเราพังเลยนะครับ ถ้ามันจะมีอะไรที่เปลี่ยนไป ผมยอมแค่อย่างเดียวนะ นั่นคือคุณไม่รักผมแล้วบอสแต่กว่าจะถึงวันนั้นเนี่ย ผมจะพยายามแล้วก็ยื้อจนสุดชีวิตเลยนะครับ เพื่อไม่ให้คุณไปอะ น่ารักจังวะเจ้านายบริษัทเนี่ย น่ารักจังวะบอส ป่ะเดี๋ยวไปประชุมไม่ทันนะ ตอนนี้หลงบอสมากเลยพระเอกคนนี้ เดี๋ยว ไม่ไหวแล้วจริง นั่งก่อน ๆ รวยด้วยอบอุ่นด้วย เซ็นสัญญา อนุญาตให้ลาครึ่งวันเป็นกรณีพิเศษนะครับ อ๋อ แถมฟรีคนขับแท็กซี่พรีเมียม ไปส่งทุกที่ที่คุณอยากไปเลย วันลาเอา แต่แท็กซี่อ่ะ ขอไม่เอาแล้วกัน ทำไมล่ะครับ เหลือเวลาอยู่ครึ่งชั่วโมง ยังจะเสี่ยงรถติดอีกเนาะแยกกันตรงนี้แหละ อย่าดื้อเข้าใจ แต่ว่า ห้ามเถียง ถ้าไปส่ง คืนนี้ก็ห้ามเข้าห้อง เลือกเอา ตกลงครับ ผมตามใจคุณอยู่แล้วอะถ้างั้น ผมขอ2 คนขึ้นรถนะ ไม่อ่ะ ขอนั่งดูทะเลตรงนี้ก่อนกำลังสวยเลย ไปได้แล้ว เร็วเดี๋ยวสาย ไป แล้วว่าตามใจกับอยากเข้าห้องอยา ถ้าก งั้ เข้าน ห้ เจ อ อง กั มาน กก คื ว่าน นี้นะครับ ไอ้เฉยชี้หญ้าเป็นน้ำชี้เก้าอี้เป็นทราย เห็นใบไม้เป็นปูโอ้ยนี่กูรักเขาอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ถึงตอนเลิกกันนี่กูไม่ต้องไปเลิกที่ทำกระบอกเลยไงวะเนี่ยเฮ้ยไอ้เฉยแม่ก็ให้หัวใจมาแค่ดวงเดียว ให้เขาหมดอีกโอ้ย มันข้างรักบอสไงทุกคนก็ต้องข้างรักบอสถูกปะ กูขอโทษ เฮ้ย ขอโทษทำไมพี่แจ๊คไม่ผิดอะไรซะหน่อย ก็มึงกับบอสจะคบหรือเลิกกันนะ ก็ไม่ควรมีใครเข้าไปเสือกปะวะ เฮ้ยมึง อย่าไปคิดถึงเรื่องพวกนั้นเลยนะเว้ย พวกมึง กูลืมบอกไปเลยอะหมอสั่งให้กูลดยาแล้วนะเว้ย เฮ้ย จริงเหรอ โอ้ยจะมองกูแบบนั้นเลย รู้นะว่าเป็นห่วงอะถึงสมองกูเนี่ย จะดูมีรอยหยักเท่ากับคลื่นทะเลสาบตอนลมสงบก็เหอะ กูก็รู้นะเว้ยว่าอะไรเป็นไรอะ แล้วมึงจะเอาไงต่อวะ มึงกับบอสจะคบกันแบบลับๆ หรือว่าลองเรียนจบก่อน ค่อยแกรนด์โอเพนนิ่งเลยดีปะ นี่ยังแกรนไม่พออีกเหรอ เชี่ย เชี่ย เห็นไหมมีคนเห็น เชี่ย ใครอะแม่เหรอ โอ้ยจบเรื่องนั้นมันเรื่องครอบครัวต่อปวดหัว บอกแล้วไม่ควรจุ่มในที่ทำงาน โทรหาหมอแหลมเวลานี้ หมอแหลมขอทำนายว่า เห็นแล้วใช่ไหมครับ
คนของแม่ผมลบให้หมดแล้วนะ ในอินเทอร์เน็ตไม่มีหรอก เรื่องถึงแม่บอสเลยเหรอ แม่ ครับ บอสสุดยอด ผมขอไปหาคุณได้ไหม อย่าเลยบอส ดึกแล้ว อันตราย แต่ว่า ผมอยากกอดคุณนะ อินนี่ข้างรักเชื่อไหมให้มา เช ไม่ให้มาห้องหว่าให้มาก่อน มา เป็นไรปะเนี่ย เป็นห่วงคุณอะนี่มีใครมาพูดอะไรกับคุณหรือเปล่า อุ้ย จะมีได้ไงอ่ะ ไม่มีใครรู้จักผมซะหน่อย บอสนั่นแหละ ที่จะเดือดร้อนกับเรื่องนี้อ่ะว่าแต่แม่บอสบ้างไงบ้างอ่ะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ตามคาด ใครจะไปพอใจอะเนาะ นี่ถ้าเป็นบทละครที่ผมเคยอ่านนะ แม่บอสต้องบอกให้บอสเลิกยุ่งกับผมแน่เลยถูกปะ ไดอะล็อกก็ประมาณว่า นี่ ถ้าแกไม่เลิกยุ่งกับมันนะ ไอเด็กนั่นซวยแน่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 ใช่ปะเฮ้ยเดี๋ยวที่พูดนี่จริงอะ ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ แต่ยังไงอะผมก็ไม่ยอม แล้วถ้าโดนบังคับอะ ยังไงผมก็ไม่มีทางยอมครับ ถ้าโดนยึดบัตรเครดิต ยึดบริษัท ยึดทรัพย์สินทั้งหมด แล้วก็ตัดออกจากกองมรดกทั้งหมดที่บอสมีเลย ละครที่คุณดูว่ายังไงนะพระเอกต้องพูดว่า ผมยอมแลกได้ทุกอย่าง เพื่อที่ผมจะได้ไม่ต้องเสียคุณไป อะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ บอส ถ้าบอสพูดแบบนั้นนะ ผมไม่ยอมแน่เพอมันหนักเงาเกิน นี่ ถ้าวันหนึ่งบอสไม่รักผม หรือผมไม่รักบอสอย่างเงี้ย บอสไม่เหลืออะไรเลยนะ บอสชอบผมอะแต่ไม่ได้แปลว่าบอสจะชอบทุกอย่างที่เป็นผมนะ คนเราเกิดมาคนละแบบ ใช้ชีวิตคนละอย่าง ไม่มีทางเข้ากันได้100%หรอก แต่ผมพร้อมปรับเพื่อคุณนะ งั้น ถามได้อย่างดี บอสไม่ชอบคนแบบไหนหรอ ถ้าเป็นเชผมก็ชอบทั้งหมดแหละครับ เฮ้ย ไม่เอาดิ ถามจริง ผมเหรอ ผมไม่ชอบคนทำอะไรลับหลังอะแล้วก็ไม่พูดความจริง มันดูเหมือนไม่เห็นหัวแล้วก็ไม่ให้เกียรติกันแต่คุณถามทำไมอะ ก็จะได้ไม่ทำไง จะได้รักกันเป็นนานๆ ไม่ดีหรอ ขอก่อนเลย กี้ก็กอดไปแล้วไง กอดพัมปอดเพื่อมาก หมดโควต้าแล้วจ้ะ กอดอีก เรานี่ก็ยอมเขาทุกอย่างอ่ะ รักเชนะ เมาปะเนี่ย เมาไม่เมาผมก็รักเชครับ แน่นแน่นหายใจไม่ออกแล้วบอส สรุปว่าเกมที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ย คุณไปขโมยเข้ามาใช่ไหม ไม่ใช่ครับบอส แต่หลักฐานที่ฟิโนเมน a ลเกมมิ่งส่งมาเนี่ย คือคุณเข้าไปในระบบบริษัทเขาเพื่อขโมยข้อมูล ไอ้กัน ผมคงให้โอกาสคุณไม่ได้จริงๆบอสครับผมไล่คุณออก โอ้ตายเลยแค้นสุดเลยคันนี้ ทำไมอยู่ดีเกมปิดตัวแบบเนี้ย เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นาน
จะว่าขาดทุนก็ไม่ปะคนเล่นเยอะจะตาย น้องคนนี้เหรอ คุณไม่จำเป็นต้องปิดตัวเกม ป็นคนส่ ก็ งห ได้ ลัก นะครับ ฐาน ไอเดียนี้เป็นของทางจริงๆเขาคิดได้ตอนที่อยู่บริษัทผมอะ แต่หลักฐานนี่มันชี้ชัดว่าคนของคุณเป็นคนสร้างเกมนี้ หลักฐาน คุณได้หลักฐานจากที่ไหนนะครับ นี่มึงมาสมน้ำหน้ากูถึงนี่เลยเหรอวะ ไม่ใช่แบบนั้นด้วยเพื่อน มึงสนุกมากไหม ที่เห็นกูพยายามแค่ไหนพยายามแล้วก็พยายาม แต่กูก็สู้มึงไม่ได้ มึงจะคิดยังไง มองกูเลวแค่ไหน ยังไงกูก็คือเพื่อนมึง ไม่ต้องมายุ่งกับกูอีก ต่อจากนี้มึงกับกูไม่ใช่เพื่อนกัน โอ้ยทำไมต้องเป็นกูวะ เห็นกูเป็นรถดับเพลิงแล้วมั้ง ให้ไปดับไฟบนหัวบอยพวกพี่ตลอดเลยเนี่ยโอ๊ยแค่นี้นะ กูล็อกเป้าแล้วกำลังเปิดวาล์ว สุดหล่อมายืนทำอะไรตรงนี้คนเดียวจ้าอุ๊ยไม่ตลกด้วยนี่นา เมนูอะไรก็ได้มาเสิร์ฟแล้วครับ เป็นไรอ่ะ ทำไมถึงดิฟรถใส่หน้าลุงยาม เตะถังถูพื้นใต้แม่บ้าน แล้วก็แผ่รังสีมาหิดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด เจครับ ยิ้มหน่อยนะ เนี่ย อืมเป็นไรเนี่ย เป็นห่วงอะเนี่ย นี่คุณเป็นห่วงผมเหรอ เป็นห่วงหมามั้ง ไหนบอสลองเห่าดิโห นี่ ผมไม่อยากอารมณ์เสียใส่คุณนะ กอด โอ้ดีกันไหมพี่ๆเขารอพรีเซนต์งานเนี่ย กลัวกันหมดแล้ว เสียงานเสียการหมด ให้เวลาผมสักพักแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะยิ้มให้คุณเป็นคนแรกเลย ถ้าได้แฟนเด็กข้างรักขนาดนี้นี่คือแบบตายอ่ะ นี่คุณแกล้งผมเหรอ เปล่านะ เมื่อกี้ข้างในมันยังมีอยู่เลย ผมใส่เองกับมือไหนนี่ไงกำลังใจดวงน้อยของไอ้แหลมฮ่ายทำไมบอสไม่เห็นหน้ามันน่าน้อยใจไหมเนี่ย นี่ถ้าผมจูบคนตรงนี้เนี่ย จะมีใครเห็นหรือเปล่าเนี่ย ถ้ามีก็คงมีแค่มดกับยุงเท่านั้นแหละครับ อีกแล้วว่าได้โอ้ในออฟฟิศนะเดี๋ยวมีคนเห็นอีกหรอกก็คือไม่แคร์ใครแล้วเนาะ เมนูอะไรก็ได้วันนี้เนี่ย ชื่นใจที่สุดเลยนะครับ เหมือนไส้อ่ะ ไปแล้ว มือแอบถ่ายก็มือแบบมือฉมังอ่ะ คอมเป็นอะไรเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าครับพี่หญิง มันเปิดโปรแกรมไม่ขึ้นอ่ะ พี่อิงเนี่ยแหละคือคนที่เอาหลักฐานไปให้ฝั่งฟิฝั่งนั้นแน่ๆเลยอะ
พี่อิง พี่ผิดด้วยเหรอที่พี่ไม่อยากยอมอะงานนี้พวกเราตั้งใจกันมาก อดหลับอดนอน พัฒนากันมาเป็นปีๆ น้องเชนน่าจะเคยได้ยินจากแจ็คบ้างใช่ไหม ครับ แต่เพื่อนของบอสโดนไล่ออกกันนะครับ พี่ก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะบานปลายแบบนี้อะพี่ก็แค่อยากให้พวกนั้นรู้ว่าเราก็มีหลักฐาน ไม่ได้ตั้งใจไปทำร้ายชีวิตใครซะหน่อย ทำยังไงดีอะพี่ไม่สบายใจเลย งั้นเอางี้ไหมครับ เรื่องเนี้ย ผมจะไม่บอกใครเลย ไอพี่แจ็คผมก็ไม่บอก ส่วนพี่อิงจะทำยังไงกับเรื่องนี้ก็แล้วแต่พี่อิงเลยนะครับ พวกเราบอยเรียกประชุมด่วนเลยว่ะ อีเมลที่ส่งหลักฐานไปให้บริษัทนั้น เป็นอีเมลกลางของแผนกพวกคุณ ใครเป็นคนทำ เรื่องนี้ผมเคยพูดไปแล้วอะและคิดว่ามันจะจบทำไมมันถึงยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้อีกอะใครอธิบายให้ผมได้บ้าง ผมถามว่าใครเป็นคนทำ ผมเองครับ เอา เชฟคุณทำอะไรลงไปอ่ะคุณรู้ตัวบ้างหรือเปล่า ผมผิดหวังในตัวคุณมากนะ เฮ้ยเป็นอย่างนี้ก็ไม่โอเคนะ ไม่โอเคในมุมที่บอกว่าถ้าสมมติว่าเป็นเชแล้วอะแล้วบอส เรื่อง โกร เป็น ธ ยัง ข ไง นาด กันแน่ นี้ วะ คืออิงเป็นคนทำเองค่ะ อิงเป็นคนส่งอีเมลเอง เป็นแบบนี้ดีแล้วครับพี่อิง ให้บอสเข้าใจแบบนี้แล้วครับ เช น้องเชนหมายความว่ายังไงอะตอนนี้บอสกำลังเข้าใจผิดนะ มันเป็นวิธีเดียว ที่ทำให้ผมกับบอสกลับไปอยู่ที่ของตัวเองครับ เอ้าอันนี้ตลก อันนี้ตลก อันนี้เชดูละครเยอะไปแล้วอะลูก พี่แจ็คพูดถูกกว่าพี่ เรื่องผมกับบอสอะเกินขอบเขตไปมากแล้วอะ ทำไมมันมาออกอันนี้บทมันเบี้ยวๆอยู่แล้วนะ บทมันเบี้ยวๆนะ ผมเจอทางแยกแล้วนะพี่แจ็ค อะไรวะไม่ปวดหัว ผมกำลังกลับไปหาพี่แล้วนะ พอแล้วกัน ไอ้ไม่อยากเสียเขาไปอะไอ้รักเขาอะ แล้วยูมาบอกไอให้มันได้อะไรขึ้นมายูมาบอกตรงนี้ น้องเชเขาจะได้ยินเหรอ ไม่ได้ยิน แต่ไอ้โกรธอะโกรธที่เขาทำแบบนั้นอะเขาควรจะเป็นคนที่เข้าใจไอ้มากที่สุดอะ สุดท้ายยูก็ยังเป็นคนกระจอกในเรื่องความรักอยู่วันยังค่ำเลยนะ ใครไม่บอกว่าโลกหมุนรอบตัวไอ้กันไม่จริงเลยนะเว้ย ไอ้ต่างหากที่หมุนตามใครไม่เคยทันอะแล้วก็รักษาใครไว้ไม่ได้เลย โอ้โหพี่แหลม ไม่เป็นไรนะครับพวกเราอยู่ข้างพี่แหลมนะ เดี๋ยวคืนเนี้ยพวกกูอ่ะอยู่เป็นเพื่อนมึงเอง ถ้ามึงอยากร้องก็ร้องออกมาเลยเว้ย พวกกูอะพร้อมปลอบมึงอีกรอบ ไม่ร้องหรอก กูรู้ ถ้ากูร้องอ่ะ มึงก็อัดคลิป พี่แหลมอ่อนแอบ้างก็ได้ ไม่เป็นไรครับ กูดูเข้มแข็งมากเลยดิสะกิดกูก็ล้มแล้ว ไหนลองดูดิ ลมไหม โอ้ยพี่แหลม
ร้องอ่ะเลิกขาดแล้วใช่ป่ะ เกมโอเวอร์ว่ะเฮีย ด่านแม่งใหญ่เกิน สู้ไม่ไหวอ่ะ มันอยู่ที่ว่ามึงอ่ะ ยังอยากสู้ต่อหรือเปล่า ถ้าอยากเนี่ย ก็แค่เรียกทีม พวกกูพร้อมจะสู้ไปกับมึงอยู่แล้วเว้ย เลิกกันทั้งที่ยังรักอ่ะ มันเจ็บกว่าเลิกกันเพราะหมดรักนะเว้ย แต่เอาจริงๆผมไม่รู้เลยว่ะ มันใช่ความรักจริงๆหรือเปล่า ทำไมอ่ะ มันไม่มีอะไรชัดเจนแต่แรกอะผมเหมือนเป็นนวัตกรรมใหม่ที่บอสไม่เคยเจอ ส่วนผมก็มีความสุขที่ได้กวนตีนบอสนั่งเลยไม่รู้ว่าเป็นความรักหรือว่าเป็นแค่ความรู้สึกดีๆที่แปลกใหม่ ชัดซะยิ่งกว่าชัด ยินดีต้อนรับสู่ไทยวินไลฟ์ ASMR วันนี้เราจะพาทุกคนมากินไก่ทอดสุดเสียง คุณทำอย่างนั้นทำไมวะ โอ้ยพรุ่งนี้ กูนอนโซฟาแล้วกัน กูนอนไหนวะเนี่ย นอนตรงนี้ก็ได้ครับพี่แหลม ไอทีมันจะไม่ตื่นมาฆ่ากูใช่ไหมเนี่ย นอนเร็วพี่แหลม นอนได้แล้วนะครับพี่แหลม ไม่ต้องคิดมากนะ น้องโซ่ดีเนาะ เป็นคนน่ารักอะ มึงพูดกับกูหรือละเมอวะเนี่ยไอโซ่ ไม่ได้ละเมอ แค่ลืมตาครึ่งเดียว ขอบใจมึงมากนะเว้ยโซ่ กูแม่งโคตรรักพวกมึงเลยว่ะ เฮ้ยส่งกูเว้ย กูรักได้แค่คนเดียว มึงก็จะก็ดูเรียบร้อยดีครับ น้องเช โอเคไหมลูก สบายมากครับ เจ๊ผมฝากประเมินใบมหาลัยให้ผมหน่อยสิครับ ได้สิ น้องเชใกล้ฝึกงานจบแล้วเหรอ ครับ อาทิตย์หน้าก็จบแล้วครับ ได้ค่ะบอส บอกว่าไงอะเจ๊ บอสอยากได้กาแฟอะแต่ว่าอยากได้เหมือนเดิม เฮ้ยเดี๋ยวผมไปซื้อเองครับเจ๊ว่าจะลงไปข้างล่างอยู่แล้วอ่ะ จะได้ทีเดียวเลย อยู่คนเดียวแน่ๆนะมึง กูอยู่ได้นะชิว นึกว่ามันจะดีขึ้น โอ้โห คอนฟ lict กว่าเดิมอีกปวดหัว มันทนความคิดถึงไม่ไหวหรอก ตอนแรกผมจะโทรเรียกตำรวจพอดีเห็นนามสกุลเขาแล้วกลัวจะเป็นเรื่องใหญ่
เห็นโทรศัพท์เขาเปิดเบอร์คุณทิ้งไว้ครับ ผมก็เลยลองโทรดู หิวเหล้านี่เกิดอะไรขึ้นนะครับ อ๋อนึก เขา ว่า เมา แบ แล้ว บ ตี ว่า กับ โท ตัว รมา ไป เอ ทั่ว ง เลยครับ ช่วยไม่ได้อะหน้าตามันเข้าเหลี่ยมครับ ขอบคุณมากนะครับเอารถมาปะเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งปล่อยให้ได้ตายไปเลย อย่าเพิ่งมางี่เง่าดิบอสงี่เง่าเองแหละ บอสงี่เง่าเสมอ โอ้ยแจรถอ่ะไม่รู้คีย์การ์ดคอนโดอ่ะโน้ไม่กลับอยู่นี่ไม่กลับคงไงดีวะเนี่ยกู มาสนใจทำไมอะอยู่ใกล้ใครเขาก็ทำเขาเสียใจ อยู่เป็นคนเดียวที่นี่แหละ อืม หนักอย่าควาย เป็นควาย แล้วผมควายตัวหนึ่งแล้วกัน คุณคิดว่ารักเป็นคนเดียวหรือไง คุณเดินแบบนั้นทำไมวะเชฟคุณเหมือนไม่รู้จักผมอะไอ้ทามเป็นเพื่อนคนเดียวของผมอะผมขอโทษ ผมต้องการคำอธิบายอะผมอยากแก้แค้นให้พี่แจ็คอะแจ็คเหรอ แล้วคำพูดของผมไม่มีความหมายเหรอเจ็บ ความรู้สึกผมอะ จบไปจบไป เจ ขนาดตอนนี้เนี่ยนะคุณจะสนใจไอ้เกมบอยบ้าเนี่ย เกมบอยอันเนี้ยแม่ เทียน ทูบช่วยกันหารเงินซื้อให้ผม สุขสันต์วันเกิดนะลูก เฮ้ย ซื้อให้จริงดิ ขอบคุณครับ อยากได้มานานมากอันเนี้ย หนูเทียนกับตาทูบอ่ะ ก็ช่วยออกเงินด้วย ชอบปะล่ะ ชอบมาก ถ้าชอบอ่ะ ก็เล่นบ่อยๆนะ จะดูแลเป็นอย่างดี ขอบคุณมากนะครับ น้องอ่ะ เชบอลรู้ปะตั้งแต่ผมรู้จักบอสอะชีวิตของผมแม่งโคตรวุ่นวายเลยว่ะ ผมโคตรเหนื่อยเลยบอลรู้ปะผมไม่ได้มารู้จักบอสเลย มันจะต้องมาดูตอนเครียดๆนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วย ทำไมบอสต้องมาเจอผมด้วยวะ โอ้ย ผมแม่งโคตรเหนื่อยเลยเชไอ้โปรดคุณอย่าพูดอย่างนั้นเลยนะ ชีวิตผมแม่งโคตรวุ่นวายอะบอส บอสปล่อยผมไปได้ปะผมแม่งไม่น่ารู้จักบอสเลยว่ะ
บอสออกไปจากชีวิตผมได้ปะ ฉันไม่ยอมเลิกจนกว่าจะบอกว่าปล่อย แล้วดุนบอกว่าปล่อยแล้วตอนนี้ตายละซวยละ อย่าพูดถึงนั้นเลยนะ คือขณะพูดก็คือกอดบอดแน่นนะฮะกอดแบบบอดกอดแน่นอ่ะใส่ก็ไม่ได้อยากเลิกหรอก ถึงขั้นสั่งเมามาซ่อมเกมกันทีเดียว รู้ว่ารักมันเป็นยังไงนี่ฝันใช่ไหมที่ได้เจอเธอ ไม่ต้องทำขนาดนี้เลย ที่ได้มีเธอข้างกาย เดี๋ยวผมซ่อมให้ เรากับฝันที่มันมีอยู่จริง ผมขอโทษ แม้ท้องฟ้าบางวันอาจมีเมฆมาบังแต่ตอนนี้มีเธอมาคอยนำทาง เธอมีค่ากว่าสิ่งใดจะไม่ยอมเสียเธอไปเพราะเธอคนเดียวที่มีความหมาย โคตรอยากเกลียดบอสเลยว่ะ ฉันคงจะโชคดีกว่าใครเธอเป็นคนที่ใจพูดแบบดีพอมีเธอแล้วได้ต่อจีมีเธอคนนี้แล้วมันดีต่อใจ เธอเปลี่ยนมันที่สามธรรมดาให้ดูมีความหมายมากมายกับฉันที่ไม่เคยพบจากใครไม่มีเธอคงไม่ได้อีกแล้วมีเธอนี่แหละดี ชอบไอ้ตุ๊กตาไล่ฝนเนี่ยน่ารักดี เชคครับ อย่าหลบหน้าผมเลยนะ โอ๊ยบอสรีก่อน แต่เชคครับ คุณก่อนเถอะ คือผมสัญญาว่า เรื่องของเราไว้ค่อยคุยกันได้ไหม แต่เพื่อนไอ้ทูบโทรมาบอกว่าไอ้ทูบโดนจับอยู่ที่สอนอ ฉันว่าแหละมาเล่นทูบต่ออีก นี่ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวทุกอย่างก็จบแล้ว ขับรถอยู่อ่ะ ขอกอดได้เปล่า อืม มันลืมตัว มันลืมตัว เป็นอะไรของคุณเนี่ย ลืมไปว่างอนอยู่ ไม่อยากกอดแล้วเว้ย หายงอนแป๊บนึงก็ได้ เดี๋ยวจบเรื่องทูบเมื่อไหร่เดี๋ยวผมง้อเองครับ มา ทูบจะออกมาได้จริงๆใช่ไหมอ่ะ จะไม่เป็นไรใช่ปะ ผมสักอย่างช่วยได้ เฮ้ยอย่าไปโดนตัว ไม่ชอบเว้ย โอเคก็ได้ครับ ไม่โดนตัวเนาะ แต่โดน ผม ใจ ติดต่อทนายไว้แล้วอะครับ ไม่โดนตัวเดี๋ยวโด ถึ น ง ใจ สอนอเมื่อไหร่เนี่ย เราก็ดำเนินการได้ทันทีเลย โอ๊ยมีบอลมันดีก็มีบอลทีก็ไม่ดีไป โอ้ สิบ แม่น อย่าง เป็นพี่ชายที่โคตรห่วยเลยวะน้องคนเดียวก็ดูแลให้ดีไม่ได้ คุณอย่าโทษตัวเองแบบนั้นสิครับ ผมว่าคุณทำดีที่สุดแล้วนะ
คุณเนี่ยส่งเสียตัวเองได้แถมยังส่งเสียทูบอีกผมว่าคุณสุดยอดมากแล้วแหละ อะไรวะ เฮ้ย อย่าจับ งอนอยู่เว้ย ฉันไปด้วยตัวฉันเอง โอเค อย่า ก็ได้ มา ครับ ยุ่งกับฉัน งอนอยู่ห้ามโดนตัวเนาะ ห้ามโดนตัวเนาะเ งอนอยู่ ซบไหล่ได้อย่างเดียว เออ เข้าใจ อ่ะทำเลยก็ถูก แค่เป็นเพียงคนนอนเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้มีความหมายหรือความสำคัญ ที่พอจะทำให้เธอ ที่เป็นดาวบนฟ้าน้องมาที่ฉัน ไม่ได้มีค่าพอให้เธอรักกันแค่ไปตรงนั้น ให้คนตัวเล็กๆอย่างฉันแงนมองก็พอ คุณอย่าหายไปไหนอีกเลยนะ ชีวิตที่ไม่มีคุณนะผม ที ก็ ห ไม่ น้า รู้มันจะเป็นยังไง งอสุดอะ ผมก็ไม่รู้แล้วจริงๆอ่ะว่าตอนนี้ไม่มีบอสแล้ว ก็คงเหมือนหมาที่โดนเจ้าของปล่อยทิ้งไว้ข้างทางแล้วมั้ง เช สัญญากับผมนะว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะสู้ไปด้วยกัน ตัวแสบ โอเคอ่ะ EP หน้านะครับผมก็น่าจะเป็นเรื่องของทูบเนาะแล้วก็มันก็มีการมาง้อกันนะครับผมหลังจากนั้นแล้วก็เหมือนจะมีเรื่องที่บริษัทอีกสักนิดหน่อยนะครับไม่รู้เป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า EP หน้าเป็นเรื่องอะไรแต่ พูดถึง EP นี้ก่อน EP นี้เนี่ยประเด็นเนี่ยสุมันจะมีความเบียวๆนิดนึงแต่ถ้าสมมติคิดเข้าข้างตัวละครเนี่ยมันก็พอจะมีเหตุผลให้มันอยู่นะครับผมว่าทำไมตัวของเชถึงทำไปแบบนั้นส่วนเรารู้สึกว่าโอเคเชก็จะทำแบบนั้นแหละเพราะว่าหนึ่งคือมันบิวมาตั้งแต่ EP ก่อนแล้วว่า EP ก่อนเนี่ยตัวของเชเนี่ยมันคือเป็นคนที่เหมือนกับแบบโดนตัดพ้อมาเนาะว่าคบกับบอสไม่ได้อย่างเงี้ยตัวเองก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจมาแล้วส่วนหนึ่งถึงบอสมางอเรียบร้อยแล้วเนี่ยบอสก็ทำเต็มที่ทุกอย่างนะครับเพราะว่าถ้าจะตัดขาดกันเนี่ยก็ต้องมีการแบบว่าบอกกันไปให้เรียบร้อยว่าสมมติเราไม่รักกันแล้วอะไรเงี้ยถูกปะซึ่งตัวเชนมันก็เหมือนมีความหวังขึ้นมาว่าสุดท้ายความรักครั้งนี้มันยังโอเคอยู่แต่เผอิญว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือปัญหาที่มันรุมเร้าเข้ามาเนาะไม่ว่าจะเป็นคนมาแอบเห็นที่จูบกันในออฟฟิศซึ่งก็ไม่ควรเลยอะบอกแล้วอย่าไปจูบกันแบบเพิ่งเกิดเรื่องเกิดราวมาก็ยังจูบกันในออฟฟิศอีกพอจูบกันในออฟฟิศเสร็จแล้วคนมันก็ต้องเห็นอยู่แล้วพอเห็นเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาก็เป็นปัญหาแบบนั้นแหละกลายเป็นแม่ก็ต้องมาคอยเคลียร์ให้อีกก็กลายเป็นว่าแม่ไม่พอใจเด็กคนนี้อีกถูกปะในผมฐานะคนเป็นแม่นะต้องไม่พอใจอยู่แล้วรู้สึกว่าอะไรวะไอเด็กคนนี้เนี่ยมาถึงนะทำให้ลูกเรามีปัญหาทำให้ลูกรู้สึกว่าเกิดเรื่องปัญหาในออฟฟิศทำให้ลูกเราทำงานไม่ได้เป็นแม่เราก็คงไม่ชอบแต่สุดท้ายแม่ก็ช่วยเคลียร์ให้พอเคลียร์ให้เสร็จแล้วเนี่ยบอยก็ยังดึงไปจุ๊บอีกรอบหนึ่งดีว่าไม่มีใครเห็นอีกรอบหนึ่งเนาะแต่สุดท้ายมันรู้สึกว่าตัวปัญหามันก็เริ่มรุมเร้าเข้ามาปัญหามันมีมากขึ้นเรื่อยๆนะตัวเชนรู้สึกว่าตกลงไอ้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยังไปต่อได้จริงๆหรือเปล่านี่พยายามจะคิดแทนเชนนะพอมันถึงจุดที่เหมือนกับว่าเชนไปรู้ความจริงเรื่องของการที่ว่าเนาะพี่หนิงปะใช่ปะที่เหมือนกับว่าคนส่งข้อมูลให้กับอีกบริษัทหนึ่งอย่างเงี้ยพอไปรู้ความจริงเรื่องนั้นขึ้นมาเนี่ยตัวของเชนเองก็เลยรู้สึกแบบทำยังไงต่อไปดีหาทางแก้ก็เลยรับแทนพี่หนิงเพราะรู้สึกว่าถ้าพี่หนิงพูดไปเนี่ยโดนแน่ๆเพราะว่าเชเข้าใจบอสดีว่าบอสไม่ต้องการทำเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่าบอสค่อนข้างจะแคร์ไทม์อยู่พอสมควรพอเกิดเรื่องนี้ขึ้นปุ๊บบอสก็เลยใส่เข้าไปในเชเต็มที่เลยคิดว่าพอเชเป็นคนทำอะไรเงี้ยซึ่งมันกลายเป็นว่ามันเหมือนเป็นจุดเบรกพอดีเหมือนเป็นจุดแตกพอดีมันเหมือนกับว่าเชก็อาจจะทดสอบลึกๆเชก็อยากจะทดสอบบอสด้วยแหละว่าถ้าเราพูดออกไปรับออกไปเนี่ยบอสจะทำยังไงกับเรารู้สึกยังไงกับเราสิ่งที่เกิดขึ้นคือบอสก็รีแอคชั่นแรงมากแล้วก็โกรธด้วยความแรงมากส่วนหนึ่งก็จะเพราะว่าเชก็คิดอยู่แล้วแหละว่าบอสคงจะโกรธแต่คงไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้นมันจะเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็คือโกรธหนักจริงสำหรับเรานะ in case เนี่ยโอเคมันก็พอจะเป็นแบบเรื่องให้มันดูแบบส่งไปได้แหละว่าพอมาถึงจุดนี้แล้วว่าตัวเชเองก็คงต้องบอกเลิกก็แหละคงต้องไปต่อไม่ได้แล้วก็เพิ่มตัดพอตัวเองอีกรอบหนึ่งแล้วก็กลับมาว่าโอเคฉันไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยซึ่งก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันเป็นจุดที่บอสคงจะไม่มาหาเราอีกแล้วหรือว่าเป็นจุดพอดีที่ได้ทีออกจากตัวบอสออกเลิกกับบอสก็ทีนี้แหละก็คือหาเป็นเหตุในการเลิกกับบอสไปแต่จริงๆลึกๆก็ยังชอบบอสอยู่ไม่อยากเลิกกับบอสหรอกถูกไหมแค่บอสมาง้อหน่อยแค่บอสเมาหน่อยไปหาบอสหน่อยอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ทนไม่ได้ก็รักบอสอยู่ดีขนาดบอสทำเกมบอยที่ตัวเองรักแตกนะสุดท้ายมันก็ไม่ได้อยู่ดีขนาดที่เหมือนกับว่าไล่บอสไปว่าตัวเองไม่โอเคแล้วอยากจะไล่บอสออกไปเนี่ยเป็นคำพูดที่บอสไม่อยากได้ยินที่สุดแต่สุดท้ายเนี่ยตอนกอดกันก็ยังกอดบอสไว้แน่นนะแสดงว่าจริงๆเราลึกๆของเชก็คือรักบอสมากอยู่แล้วแต่แค่มันรู้สึกแค่แบบ
มันแค่อยากจะหาเหตุบางอย่างเพื่อให้รู้สึกว่าตอบโจทย์ความสำคัญของตัวเองในตอนนั้นว่าจริงๆแล้วตัวเองไม่สำคัญหรือเปล่าก็อยากจะหาโจทย์อะไรบางอย่างเพื่อให้ตัวเองเลิกกับบอสแต่จริงๆมันทำไม่ได้เพราะลึกๆมันรักบอสหมดแล้วเหมือนที่ตัวเองเขาพูดว่าตัวเองเหมือนติดยาตัวเองทุ่มไปสุดตัวแล้วว่าใจทั้งใจมอบให้บอสหมดแล้วมันเลยเหมือนกับเอาออกไปไม่ได้ถึงแบบให้เลิกตอนนี้ก็คงจะเป็นเหมือนกับพียาเขาจะแบบเหมือนอารมณ์ว่าเลิกยาแล้วเสพติดยาแล้วมันเลิกไม่ได้มันก็ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกขณะที่บอสก็คือเสพติดเชเหมือนกันบอสก็เลิกกับเชไม่ได้พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเหมือนบอสก็รู้สึกผิดแหละว่าทำไมตัวเองไปพูดแบบนั้นทำไมตัวเองไปไล่เขาแบบนั้นทำไมตัวเองทำแบบนั้นมันไม่ดีเลยอะไรเงี้ยรู้สึกผิดแต่ใจลึกก็เหมือนว่าทำไมเชต้องทำแบบนั้นวะในเมื่อเชควรจะเข้าใจเขาที่สุดทำไมถึงทำแบบนั้นในเรื่องของไทม์อะไรเงี้ยสุดท้ายก็ยังไม่รู้ความจริงนะแต่สุดท้ายก็ถึงให้เชทำอะไรฉันยอมรับได้เพราะว่าฉันเลือกเชมากกว่าสิ่งนี้ก็เป็นจุดที่ให้ความสำคัญกับตัวบอสเหมือนกันว่าให้เห็นว่าจริงๆแล้วว่าสุดท้ายบอสเลือกเชมากกว่าเพื่อนแล้วนะบอสเลือกเชมากกว่าไทม์แสดงว่าเชสำคัญกว่าไทม์แล้วตอนแรกเหมือนไทม์สำคัญมากกว่าเชเนาะหรือไทม์เป็นคนสำคัญคนนึงแหละแต่สำหรับเรานะไอ้เคสของการที่บอสกับไทม์เรารู้สึกว่าเคสแบบเนี้ยมันสร้างปัญหาจากตัวบอสเองนะบอสพยายามจะคีปความสัมพันธ์กับไทม์ไว้ให้ดีที่สุดกับเพื่อนคนนี้ดีที่สุดนะห้ามบริษัทยุ่งเลือกที่จะปกป้องไทม์มากกว่าปกป้องคนในบริษัทเพื่อจะเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้เงี้ยแม้เพื่อนจะไม่เข้าใจก็ตามคือโคตรรักเพื่อนคนเนี้ยแต่สุดท้ายนะการปกป้องความสัมพันธ์ของไทม์นะบริษัทก็เกือบเจ๊งนะครับงานใหม่ก็เกือบไม่มีนะครับผมเกมใหม่ก็เกือบไม่ได้ทำนะฮะบริษัทคนก็เกือบจะตกงานพนักงานก็เกือบจะทำงานต่อไปไม่ได้รวมถึงเกือบจะเสียแฟนด้วยนะสุดท้ายรู้สึกว่าแบบคือจริงๆแล้วคือแบบแค่ไอ้เพื่อนคนนี้คนเดียวปกป้องเพื่อนคนนี้คนเดียวเกือบเสียทุกอย่างไปคือแบบรู้สึกแบบโหแบบคนนี้เขาต้องสำคัญมากๆคือถึงขนาดบอสยอมได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราสึกว่าเชก็เลยเหมือนกับอยากให้เชเข้าใจบอสไงว่าทำไมสิ่งนี้คือสำหรับบอสคือสำคัญมากๆแต่แค่จะบอกว่าความสัมพันธ์กับเพื่อนคนหนึ่งและเก็บไว้ขนาดเนี้ยและทำลายทุกความสัมพันธ์แบบเนี้ยไม่ควรนะฮะรู้สึกว่าบอสก็เป็นคนที่รู้สึกแบบบางทีก็ทำตัวเหมือนกับเป็นคนที่ไม่มีเพื่อนเลยแล้วอยู่ไม่ได้เลยโดยไม่มีเพื่อนแล้วก็เก็บความสัมพันธ์อันนี้ไว้โดยที่รู้สึกว่าแบบต้องเก็บเอาไว้ขนาดนั้นเก็บเอาไว้โดยรู้สึกว่าไม่ยอมที่จะปล่อยมันออกไปเลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะมันค่อนข้างจะทิฐิแบบว่ายึดติดพอสมควรอะไรเงี้ยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรเงี้ยสำหรับเรารู้สึกว่ามันเป็นการทำลายความสัมพันธ์อื่นๆนะเรื่องซึ่งสำหรับเราไม่เห็นด้วยที่จะเก็บไทม์เอาไว้ในความสัมพันธ์แบบนี้ทั้งที่ไทม์เลือกที่จะเดินออกไปเองและไทม์เลือกที่จะทำตัวเองก่อนให้อภัยได้นะครับผมแต่ไม่ควรที่จะเก็บความสัมพันธ์โดยการที่ให้อภัยในแบบที่ว่าจะปกป้องทุกความสัมพันธ์ปกป้องความสัมพันธ์นี้ไว้จนทำลายทุกความสัมพันธ์อย่างนี้ไม่ควรนะครับผมและยิ่งสมมติว่าปกป้องขนาดที่ว่ายอมให้เขาทำธุรกิจจนแบบทำร้ายบริษัทเนี่ยยิ่งไม่ควรใหญ่เพราะว่าอย่าลืมนะบริษัทเราเลี้ยงด้วยมีหลายๆคนที่เกี่ยวข้องในองค์กรเนาะไม่ได้เกี่ยวข้องกับแค่ตัวเราคนเดียวเนาะมันไม่ใช่ตัวเราทำงานคนเดียวอีกอย่างหนึ่งคือเราเอาความโกรธตรงนั้นน่ะมันลงกับคนในบริษัทคิดดูนะถ้าสมมติวันนี้ไม่ใช่เชแต่เป็นพี่หนิงหรือเป็นใครก็ตามเป็นแจ็คก็ได้แล้วลงไปด้วยความโกรธแบบเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนในองค์กรทุกคนเนี่ยจะต้องกลัวมากและถูกเป็นการลงดาบไล่คนนั้นออกด้วยเราเชื่อว่าคนอื่นจะทำงานกับบอสไม่ได้อีกเลยในมุมของเรานะเพราะสุดท้ายพอคุณทำแบบนี้ไปกลายเป็นว่าคุณบริหารองค์กรผิดพลาดแล้วคุณดูแลเด็กไว้ไม่ได้คุณดูแลคนในองค์กรดูแลลูกน้องคุณไม่ได้เพราะว่าคุณลงกับลูกน้องคุณด้วยเรื่องนี้เรื่องเดียวซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีใครเห็นด้วยกับคุณหรือไม่มีใครเห็นเหมือนกับที่คุณเห็นสำหรับเรารู้สึกว่ามันทำให้องค์กรทำงานต่อไปไม่ได้แม้คุณจะเป็นบอสคุณสั่งแบบนี้ก็ทำแบบนี้ก็จริงนะแต่โดยภาพรวมองค์กรเราว่าเสียแน่นอนก็คือคิดถูกแหละสำหรับเรานะที่เชออกมารับแทนนะไม่งั้นอาจจะหนักกว่านี้จะยิ่งแย่กว่านี้ในภาพรวมองค์กรด้วยซ้ำแต่เชพอรับไว้เองเนี่ยเชก็อาจจะมีโอกาสที่ภาษีดีกว่าในการที่จะเคลียร์ใจกับบอสได้อะไรเงี้ยสำหรับเรารู้สึกว่าโอเคตรงเนี้ยถ้าเอาอธิบายความเป็นตัวละครก็คงจะแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ในมุมของเรานะบทมันค่อนข้างจะส่งและเบียวไปหน่อยคือเราคิดว่าบทพยายามจะเร่งไม่ให้มันดราม่าจนจบ EP จริงๆแล้วถ้าบทมันสามารถที่จะมีพื้นที่เล่าในความแบบสำคัญหรือพาร์ทดราม่าตรงนี้อีกสักนิดนึงนะแล้วปล่อยดราม่าทิ้งไว้ก่อนนะแล้วค่อยไปเคลียร์ปมใน EP หน้าเราว่าอย่างเงี้ยโอเคแต่ด้วยสไตล์ JMM โจทย์ใหญ่ของเขาคือห้ามดราม่าเกิน1ตอนหรือถ้าดราม่าแล้ว EP หน้าต้องหายดราม่าหรือถ้าดราม่าแล้วสิ้น EP มันต้องหายดราม่าเพราะฉะนั้นพอโจทย์มันแบบนี้มันทำให้การเล่งของบทมันดูแบบขยันขยอมันดูเหมือนกับแบบพยายามจะส่งบทเกินไปโดยที่ตัวละครมันยังไม่ถึงขั้นนั้นที่บทมันจะแบบรุนแรงขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่มันเหมือนกับรีบดีดบทเกินไปรีบผลักบทเกินไปจนแบบคนดูรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนกับเราสำหรับเองก็รู้สึกว่าเราเห็นเหตุผลตัวละครมันหายไปเหตุผลตัวละครมันหลุดไปอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความส่วนหนึ่งเพราะว่ามันรีบเร่งบทจนเกินไปรีบดันบทจนเกินไปตัวนี้คือสิ่งที่เราไม่ค่อยโอเคแหละมันเหมือนกับบทมันจะมีความเขียนขึ้นมาให้เป็นแบบนี้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยดูมีความแบบเบียวนิดนึงอะไรเงี้ยทั้งที่จริงมันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มันสามารถที่จะทิ้งยาวได้หรือว่าให้น้ำหนักมันอีกสักนิดนึงก็ได้พอเรื่องมันดูเร่งเกินไปมันทำให้ตัวละครมันดูแบบ
ไม่มีเหตุผลในตัวละครเท่าที่ควรอะไรเงี้ยตรงนี้รู้สึกว่าเป็นจุดที่แบบไม่โอเคเท่าไหร่ที่เหลือสำหรับเราสุกก็โอเคเนาะ EP นี้ก็หวานแหละหวานแต่แบบว่าไม่ค่อยได้มีโมเมนต์ให้หมั่นไส้เหมือน EP ก่อนๆเพราะ EP นี้ค่อนข้างจะเป็นแบบดราม่าให้เคร่งเครียดพอสมควรอะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่าโอเค EP หน้าน่าจะเห็นเรื่องอีก2เรื่องที่ยังคาอยู่เนาะก็คือเรื่องของทูบว่าตกลงทูบเนี่ยยังไงกันแน่เกิดอะไรขึ้นกับทูบนะครับผมการเคลียร์ใจกัน2คนแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวเปิดตัวคุณแม่มาแล้วแต่ไม่พูดว่าคุณแม่ยังไงกับเหตุการณ์นี้คุณแม่ยังไงกับตัวของเชก็ต้องรอดูใน EP หน้านะครับผมกับ EP ต่อๆไปเลยอีก3 ตอนเนาะว่าจะเป็นยังไงต่อก็รอดูแล้วกันนะครับผมอาทิตย์หน้าพี่แฮมอยู่ฝรั่งเศสไม่รู้จะได้ react หรือเปล่านะครับผมแต่อยู่ฝรั่งเศสคงไม่ได้มา react แบบในส่วนแบบนี้แหละเพราะว่าเสี่ยงโจรขโมยกล้องมากนะครับผมแต่นิวซีแลนด์เนาะยังปลอดภัยหน่อยก็สามารถจะทำแบบนี้ได้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า EP หน้าจะเป็นยังไงนะครับผมกับ EP ที่10ชอกับเชคู่กันวันนี้ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามที่ทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับบ๊ายบาย